อุปสรรคในวัด ท่านพุทธบริษัททั้งหลายตอนนี้ ก็ยังเป็นวันที่ 25 พฤษภาคม 2533 ก็มาคุยกันว่า ตอนนี้ให้ชื่อว่าอุปสรรคในวัด เพราะว่าคนในวัดบรรดาท่านพุทธบริษัทขึ้นชื่อว่าลูกศิษย์หลวงพ่อปานไปไหนก็มีชื่อเสียง มีคนเคารพนับถือยกย่องว่าท่านเป็นพระดี ด้วยกันทุกองค์ แต่ว่าพระในวัดก็มี4 ประเภท 1. อุคติตัญญูมีปัญญาดีมาก มีปฏิภาณดีมากสนใจในธรรมะปฏิบัติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและก็ฉลาดมาก 2. วิปจิตัญญูมีคนที่มีศรัทธาดีมีบารมีดีแต่ว่ามีปัญญาน้อยไปนิดหนึ่ง 3. พวกเนยยะนี่รับฟังคำสอนหลวงพ่อปานแล้วต้องรับฟังหลายๆหนจึงปฏิบัติได้ครบถ้วน 4. พวกปะทะปารมะพวกประเภทบวชตามประเพณีพวกท่านพวกนี้ไม่มีอะไรมากวิธีปฏิบัติของท่านก็คือพัดหน้าแต่งตัวบางครั้งก็หนีไปร้องเพลงเสียบ้างทำอะไรทุกอย่างไม่ต่างจากฆราวาสฉะนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทระเบียบนี้ก็เป็นระเบียบของวัดทุกวัดแม้แต่ในปัจจุบันในเมื่อผู้ใหญ่ดีก็จงอย่านึกว่าลูกน้องดีเหมือนกันทุกท่านแต่ที่ชั่วก็มีที่ดีก็มากรวมความว่าเมื่อเข้าไปถึงวัดการไปธุดงค์บรรดาท่านพุทธบริษัทแม้แต่มีดพับก็มีมีดเล่มเล็กๆแล้วก็หักปลายไม่ให้เป็นอาวุธมีดโกนก็นำไปไม่ได้เพราะมันเป็นอาวุธได้เป็นอันว่าไปธุดงค์ตั้งหลายเดือนแต่ทว่าเวลากลับมาผมก็ยาวไม่ได้โกนพอเข้ามาในวัดสุนัขที่เคยเลี้ยงไว้มันก็จำไม่ได้มันวิ่งเข้ามากระโจนเห่าแต่พอเข้ามาใกล้มันจำกลิ่นได้มันก็เลิกเห่ามันก็หมอบมันก็คลานมันก็ต้อนรับกระโดดต้อนรับคันมาถึงในวัดก็ตรงไปหาหลวงพ่อปานแขกกำลังมากไปถึงก็กราบท่านก็บอกว่าพระ3 องค์นี้เขาฝึกธุดงค์บอกกับญาติโยมจะแปลใจว่าพระ3 องค์นี้ห่มจีวรกรัก 1. ห่มจีวรกรัก 2. แบกกรดและก็ 3. มีย่าม 4. มีกาน้ำ 5. มีบาตรผมที่ยาวอย่างนี้ก็เพราะว่าการไปธุดงค์เอามีดโกนไปไม่ได้ปลงผมไม่ได้ก็ต้องปล่อยไว้ตามสภาพเมื่อกราบท่านก็รายงานให้ท่านทราบว่าการไปอยู่ในป่ามีความสุขดีไม่มีอะไรเป็นอันตรายท่านก็ยิ้มแล้วหันไปหาญาติโยมบอกว่านี่พระของฉันโกหกทั้งที่ไปธุดงค์มาแล้วนี่ยังโกหกนี่เอาดีกันไม่ได้พอฟังอย่างนั้นก็ตกใจคิดว่าเอ๊ะนี่เราโกหกอะไรท่านก็บอกว่าหลังจากที่
พวกเธอไปอยู่ที่หลังผักไห่ในเขตศรีประจันวันหนึ่งเธอปวดศีรษะมากใช่ไหมก็กราบท่านบอกว่าใช่แล้วท่านบอกว่าแล้วแล้วท่านถามว่าแล้วทำไมจึงไม่บอกมีความสุขดีเลยกราบเรียนท่านบอกว่าพระอินทร์ท่านมาช่วยรักษาให้ท่านก็ถามว่าพระอินทร์มารักษาให้แล้วให้อะไรไว้บ้างก็กราบเรียนท่านตรงๆบอกว่าให้วิชากอบโลกทิ้งท่านก็ถามว่าก่อนที่จะกอบโลกทิ้งต้องมีครูไหมก็ตอบว่าต้องมีครูมีธูป3 ดอกมีเทียนหนัก1 บาทมีเทียนหนัก1 บาทเล่มมีดอกไม้3 ดอกและเงิน1 สลึงท่านบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ดีแล้วท่านก็เลยถามญาติโยมว่าใครต้องการจะรักษาโรคบ้างนี้ไม่ต้องพักกันเลยนะรักษาโรคตำราที่พระอินทร์สอนพระใครต้องการไหมญาติโยมยกมือพรึบยกมือพรมนะมึงต้องการครับครูต้องการค่ะว่ากันเป็นแถวๆในที่สุดหลวงพ่อปานก็ให้แสดงบอกเอาเลยทำการรักษาได้เลยเมื่อญาติโยมทั้งหลายจัดสถานที่เรียบร้อยแล้วตามระเบียบแล้วมีของทุกอย่างก็เลยทำพิธีกอบให้ท่านก็มีคนหนึ่งบอกว่าปวดศีรษะมากพอกอบทิ้ง3 ครั้งท่านสลัดหัวเป็นการใหญ่สลัดหัวหาการปวดศีรษะก็เป็นอันว่าไม่ปวดศีรษะการปวดศีรษะหายไปวันนั้นก็เลยต้องทำพิธีกอบกันเป็นการใหญ่เป็นอันว่าคนที่มีโรควันนั้นประมาณ100 คนเศษมีคนหนึ่งปวดท้องกำลังปวดมากพอกอบ3 ครั้งทิ้งก็หายก็รวมความว่าวันนั้นได้เงินหลายสลึงได้เงิน100 สลึงกว่าก็นำไปถวายหลวงพ่อปานหลวงพ่อปานท่านบอกว่าเขาถวายเธอก็เลยบอกว่าพระอินทร์ท่านบอกว่าเงินนี้ใช้ไม่ได้ต้องทำบุญอุทิศกุศลให้แก่ท่านผู้มีคุณท่านเป็นครูหลวงพ่อปานก็หยิบทำถูกแล้วถูกแล้วแต่ว่าวิชากอบนี้จะต้องปฏิบัติตามครูสอนเด็ดขาดนะเงินสลึงหรือว่าดอกไม้ก็ดีธูปเทียนก็ดีจะเว้นไม่ได้เด็ดขาดหลังจากนั้นท่านก็สั่งให้ไปพักเมื่อเข้าที่พักก็ปรากฏว่าที่พักเดิมที่พักอยู่รกรุงรังไปหมดบรรดาพวกพระปะทะปรมะไปนั่งเล่นนอนเล่นทำสกปรกเสียเยอะแยะก็เริ่มวางกฎจะกวาดพื้นที่ก็พอดีเห็นลุงวิมาลุงวิก็บอกว่าไม่ต้องกวาดครับเดี๋ยวผมจัดการเองพวกท่านเอาผ้าออกเปลืองจีวรออกปรงผมกันก็แล้วกันต่างคนก็ต่างช่วยกันปรงผลัดกันปรงเมื่อปรงผมเสร็จก็ปรากฏพื้นที่เรียบร้อยดีทุกอย่างที่นั่งที่นอนเรียบร้อยเตาต้มน้ำต้มท่าเรียบร้อยน้ำก็มีเสร็จเรียบร้อยแต่ว่าลุงวิหายไปแล้วก็เป็นอันว่ามีความสุขแต่ว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทอุปสรรคใดๆของนักปฏิบัติจะยิ่งไปกว่าอุปสรรคของคนนี้ไม่มีฉะนั้นบรรดาพระพวก
ปัทะปรมะทั้งหลายเขาเห็นหน้าเข้าเขาก็เรียกว่าเฮ้ยพระอรหันต์มาแล้วเว้ยพระโสดาบันมาแล้วเว้ยอะไรบ้างก็ตามผู้วิเศษมาแล้วเว้ยคือพูดยวนกวนใจทีนี้บรรดาท่านทั้งหลายอาตมาบอกแล้วว่าพวกเรายังไม่ดียังเป็นทาสของนิวรณ์นี่นักปฏิบัติทุกคนควรจำไว้นะคำว่านิวรณ์แปลว่ากิเลสหยาบที่ทำปัญญาให้ถอยหลังเมื่อเขาพูดบางครั้งบางคราวจิตใจก็ยับยั้งถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าบางคราวก็ชักไม่ชอบใจเหมือนกันในเมื่ออาการไม่ชอบใจเกิดขึ้นจิตก็มัวหมองต้องมีการซักซ้อมกันอยู่เรื่อยๆและพระบางพวกก็พูดยียวนต่างๆนานาโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกฆราวาสในตำบลบางนมโคเองไม่ใช่จะมีคนมีความเลื่อมใสหลวงพ่อปานทุกคนที่เลื่อมใสก็มีไม่เลื่อมใสก็มีทั้งที่ท่านดีขนาดนั้นที่ไม่มีความเลื่อมใสเขาก็หาว่าอาตมา3 คนนี่บ้ารวมความว่าการพูดคุยกับใครต้องถนอมถ้อยคำเขาถามความเป็นมาว่าวิชากอบลองกอบให้ผมสิเวลานี้ผมไม่มีสตังค์กอบให้รวยสตังค์สิก็เลยนึกในใจว่าจะบอกให้เขาฟังว่ากอบให้มีสตังค์นะกอบไม่ได้แต่กอบให้ตายนะกอบได้ พอนึกในใจแค่นี้ก็ได้ยินเสียงบนอากาศบอกอย่าทำนะถ้าทำเขาจะเป็นอย่างนั้นทันทีจะมีโทษในฐานะฆ่ามนุษย์ก็เลยยับยั้งเป็นอันว่าการอยู่ที่วัดบรรดาท่านพุทธบริษัทไม่มีความดีนึกอยากจะอยู่ในป่าแต่วิธีที่ปฏิบัติอยู่ในวัดในเมื่อเข้าถึงวัดแล้วก็วางภาระของธุดงค์แต่ก็ยังกินข้าวเวลาเดียวตอนเช้าก็ไปบิณฑบาตกับเขากลับมาก็ยังไม่กินข้าวพร้อมอาหารทั้งหมดที่ได้มาก็ให้กับส่วนกลางหมดแต่ทว่าอาหารที่กินเองเมื่อเข้ามาอยู่ในป่าช้าก็บิณฑบาตใหม่เทวดานางฟ้าท่านก็ใส่บาตรให้กินตามเดิมกินอาหารของท่านมีความสุขพระบางองค์ที่มีความฉลาดก็สงสัยว่าอาหารตอนเช้าท่านได้มาท่านเอาไว้ส่วนกลางหมดแล้วท่านฉันอะไรก็ต้องตอบว่าผมมีอาหารส่วนหนึ่งสำหรับฉันผมมีอยู่แล้วไม่เป็นไรแต่ถ้าว่าในวัดเวลานั้นจริงๆพระที่มีกรรมฐานเก่งมีอยู่2 องค์คือนอกจากหลวงพ่อปานแล้วก็มีหลวงพ่อเล็กรองลงมาแล้วก็มีพระอาจารย์ฉัตรพระอาจารย์ฉัตรนี้เป็นนักปฏิบัติเข้าป่าช้าทุกคืนความจริงอาจารย์ฉัตรนี้ท่านไม่ค่อยจะรู้หนังสืออ่านหนังสือไม่ออกมาก่อนต้องมาเรียนหนังสือเมื่อขณะบวชแต่ว่าการปฏิบัตินี้เก่งมากเอาจริงเอาจังคนเอาจริงเอาจังประเภทนี้คนเขาก็ไม่ค่อยนิยมเหมือนกันถ้าจะถามว่าองค์อื่นนี้องค์อื่นมีไหมถ้าองค์อื่นก็ขอตอบว่าเวลาที่หลวงพ่อปานประกาศขึ้นกรรมฐานสมาทานกรรมฐานเขาก็สมาทานด้วยแต่ทว่าเลิกมาแล้วจิตใจของเขาเริ่มทำเป็นสมาธินั่นคือรักผู้หญิงอยากจะรวยบ้างอยากจะพบคนสวยบ้างอย่างนี้เป็นต้นแต่ว่าเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาโดยเฉพาะอย่างยิ่งมักจะคุยกันเรื่องรวยอยากจะรวยอย่างนั้นอยากจะรวยอย่างนี้เป็นโลกีวิสัย
ฉะนั้นการเข้าไปอยู่ในวัดก็ตามก็เต็มไปด้วยอุปสรรคแต่ก็เป็นความดีที่ว่าเป็นความดีก็เพราะว่านักมวยถ้าเป็นเพียงซ้อมมวยอยู่คนเดียวบนยอดเขาก็อาจจะคิดว่าตัวเองเก่งเป็นเจ้าโลกเป็นแชมป์โลกถ้าไม่มีใครสามารถจะสู้ได้เพราะไม่มีใครจะสู้ด้วยแต่ถ้าขึ้นชกจริงๆขึ้นเวทีจริงๆอาจจะแพ้ตั้งแต่ยกแรกก็ได้หรือไม่ทันเต็มยกฉะนั้นพระธุดงค์ที่อยู่ในป่าก็เช่นเดียวกันไม่มีใครขัดคอไม่มีคนขัดคอสักคนเพื่อนกัน3 คนก็คุยเหมือนกันหมดคุยกันถึงผลการปฏิบัติแต่ละวันใครพบอะไรบ้างมีอารมณ์อย่างไรบ้างอะไรบ้างก็พูดกันโดยเฉพาะนอกจากนั้นเวลาว่างก็มีเทวดามีนางฟ้ามีพรหมมีพระท่านมาคุยท่านก็คุยในผลการปฏิบัติก็มีแต่อารมณ์ชุ่มชื่นคันมาอยู่กับคนเข้าก็กระทบกับอารมณ์ต่างๆที่เรียกว่านิวรณ์5 ประการกระทบกันอย่างหนัก 1. ความสวยของคนที่มีเพศตรงกันข้ามรูปร่างหน้าตาดีๆในเมื่อกิเลสมันยังมีก็อาจจะชอบเขาได้แต่ว่ากำลังใจถ้านึกชอบขึ้นมาเมื่อไหร่อีกสักประเดี๋ยวหนึ่งเราก็รีบตัดทันวิธีตัดไม่ยากก็คิดว่าเวลานี้เรายังเป็นพระเรายังไม่มีโอกาสจะแต่งงานกับใครและการที่ไปรักเขาเขาจะรักหรือเปล่าถึงแม้ว่ารักก็ไม่เป็นการสมควรเพราะเราเป็นพระเอาง่ายๆแบบนี้ถ้าเห็นคนที่เขาแก่กว่าไม่มากก็คิดว่านี่เขาเป็นพี่จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามแก่กว่ามากแต่อ่อนกว่ากว่าพ่อกว่าแม่ก็นึกว่าเขาเป็นน้าหรือเป็นคราวพ่อคราวแม่ก็คิดว่าเขาเป็นลุงบ้างเขาเป็นพ่อบ้างถ้าเจอผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามที่อ่อนกว่าก็คิดว่าเขาเป็นน้องต้องใช้อารมณ์แบบนี้อยู่นานอุปสรรคประเภทนี้มันหนักต้องใช้อารมณ์แบบนี้อยู่ประมาณสักเดือนเศษจิตจึงทรงตัวเริ่มวางเฉยในร่างกายของคนได้บ้างแล้วพอสมควรแต่ว่าไม่ได้เฉยไปทั้งหมดบางทีเผลอแวบมันก็เอาเหมือนกันนี่จึงได้บอกให้ท่านทั้งหลายทราบว่าถ้าได้ยินข่าวใครเขาพูดเรื่องราวต่างๆตามที่อ่านมาแล้วว่ามีประสบการณ์แบบนั้นแล้วเป็นผู้วิเศษอย่าเพิ่งเชื่อมันยังเลวอยู่ประการที่2อารมณ์ที่ไม่พอใจมันก็ยังมีอยู่บ้างบางคราวในเมื่อถูกเหยียดหยามบ้างถูกพวกพระเสเพพูดกระทบกระแทกบ้างบางครั้งก็ไม่พอใจอันนี้ก็เป็นอารมณ์เลวคือเป็นนิวรณ์ตัวที่2สำหรับนิวรณ์ตัวที่3คือความง่วงก็ไม่จำเป็นง่วงเมื่อไหร่ก็นอนเมื่อนั้นภาวนาให้มันหลับไปหมดเรื่องหมดราวเราตั้งใจภาวนาแต่มันอยากจะง่วงก็เลยนอนภาวนาให้มันหลับไปก็หมดเรื่องกันเพราะว่าก่อนจะหลับถ้าจิตไม่สงบไม่ถึงฌานมันไม่หลับถ้าจิตสงบถึงฌานเมื่อไหร่มันจึงจะหลับ
ถ้าหลับได้ในขณะที่ภาวนาอยู่ก็ถือว่าเป็นการดีต่อมาอีกอันหนึ่งคืออารมณ์ฟุ้งซ่านอารมณ์คิดไม่พอใจบ้างอารมณ์คิดพอใจบ้างอยากจะได้อย่างโน้นอยากจะได้อย่างนี้คำว่าอยากจะได้ไม่ใช่อยากรวยอยากจะเป็นพระโสดาบันอยากจะเป็นพระเป็นสกิทาคามีอยากจะเป็นพระอนาคามีอยากจะเป็นพระอรหันต์อย่างนี้เป็นต้นอยากจะสร้างโน่นอยากจะทำนี่อยากจะทำให้ดีที่สุดที่หลวงพ่อปานท่านทำอยู่แล้วอยากจะช่วยให้มันดีขึ้นให้มันไวขึ้นไอ้ตัวนี้เป็นอารมณ์ฟุ้งซ่านเป็นนิวรณ์ตัวที่สี่เป็นนิวรณ์เป็นอารมณ์เลวทีนี้ความสงสัยอันนี้ไม่ต้องพูดกันเลิกสำหรับตัวนิวรณ์ตัวที่ห้านี้ตัดได้100%ก็รวมความว่าเข้าป่ามาตั้งหลายเดือนชนะความชั่วได้ตัวเดียวคือตัวสงสัยและต่อมาการปฏิบัติก็เหมือนธรรมดาเป็นกันเองทุกอย่างแต่ถ้าว่าข้าวกินเวลาเดียวกินข้าวของท่านที่มาใส่บาตรให้เป็นกรณีพิเศษถ้าบอกอย่างนี้ถ้าคนสมัยนั้นเขายังมีชีวิตอยู่เขาไม่เชื่อหรอกเพราะว่าพวกเราต้องปกปิดถ้าไม่ปกปิดพวกนั้นก็จะบาปมากขึ้นจะหาว่าโกหกมดเท็จด้วยประการต่างๆก็รวมความว่าต้องปกปิดท่านที่รู้จริงๆก็คือหลวงพ่อปานแต่งานประจำก็คือว่าอยู่กับหลวงพ่อปานเวลาหลวงพ่อปานรับแขกก็อยู่ใกล้ๆท่านหากว่าท่านต้องการอะไรก็จะใช้อะไรก็ยอมรับและขณะที่หลวงพ่อปานรับแขกก็นั่งดูแขกไปด้วยจะเป็นคนหนุ่มจะเป็นคนสาวจะเป็นคนแก่คนวัยกลางคนก็ป่วยเหมือนกันหมดทุกคนก็ประกาศแต่ทุกขเวทนาบางคนก็มาปรารภเรื่องความเป็นอยู่ตอนนี้ก็ใช้อารมณ์ของอริยสัจว่าที่พระพุทธเจ้าบอกว่าคนที่เกิดมาในโลกเต็มไปด้วยความทุกข์นี่เป็นความจริงในเมื่อมันทุกข์อย่างนี้แล้วชายและหญิงทุกคนจะมีชีวิตอยู่นานไหมแต่ว่าทุกคนที่มานี้แปลกไม่มีใครคิดถึงความตายทุกคนก็บอกอยากจะทำกินอย่างโน้นอยากจะทำกินอย่างนี้อยากให้หลวงพ่อปานช่วยให้มันรวยอย่างนั้นให้มันรวยอย่างนี้ก็คิดในใจว่าพวกนี้เวลาความตายเข้ามาใกล้เต็มทีทำไมจึงไม่คิดและงานอีกประเภทหนึ่งก็คือว่าหลวงพ่อปานให้รดน้ำมนต์เวลาถึงการรดน้ำมนต์ก็ผัดกันรดเพราะคนมากเหนื่อยมากเหมือนกันคนตักน้ำใส่ตุ่มเขาก็เหนื่อยต้องมีหลายคนเพราะท่าน้ำมันไกลแต่ถึงเวลารดน้ำมนต์ก็ไม่ต้องว่าคาถาอะไรแต่บางคราวคนที่เขามีอารมณ์เครียดมากจากการป่วยคือมีทุกขเวทนามากท่านก็เรียกลิงดำเอ้ยไปช่วยกอบโลกเขาทิ้งทีวะเลยกราบเรียนหลวงพ่อบอกว่าค่าครูครับท่านก็บอกเขามีสตังค์สลึงไหมถ้าจนมากไม่มีฉันจะออกให้ท่านก็จัดดอกไม้ธูปเทียนให้เสร็จถ้าเขามีสตังค์สลึงใส่เขาก็ใส่ถ้าเขาไม่มีสตางค์สลึงใส่หลวงพ่อปานก็ใส่ให้อาตมาก็ไปวางที่หน้าพระพุทธรูปกราบพระนึกถึงพระอินทร์ท่านนึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงพระอินทร์ท่านก็ไปกราบให้
พอกรอบโรคทิ้ง3 ครั้งโรคก็หาย อาการที่เป็นหายทันที แต่ว่าจะหายตลอดไปหรือไม่ตลอดไม่ทราบ แต่เวลานั้นหายกันแน่ ทีนี้เวลากรอบวิชากรอบโลกทิ้งบรรดาท่านพุทธบริษัท อาตมาจำเป็นต้องเลิก เพราะทำได้ไม่นานนัก คนที่ทำให้เลิกก็คือพวกพระที่เป็นปะทะปรมะ ก็เพื่อนๆกันบวชรุ่นราวคราวเดียวกันบ้าง บวชรุ่นพี่บ้าง บวชรุ่นน้องบ้าง เธอไม่สบายก็วานให้กรอบโลก ก็มีหลายๆท่าน ที่ปฏิบัติตามระเบียบ ก็มีรุ่นพี่อยู่3 คนไม่ยอมทำตามระเบียบ บอกทำเถอะว่าเราเป็นพระด้วยกันไม่เป็นไรนะอาตมาก็เกรงใจก็ไปกรอบให้ท่านก็หาย พอหายปวดไม่ช้าเราก็ปวดแทน ต้องหาสตางค์มายกครูมาไหว้ครูเป็น2 เท่าหาย ไม่ช้าก็มีมาอีกโดนเข้าแบบนั้น3 องค์ พอถึง3 วาระท่านเจ้าของก็มาด้วย ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเลิกใช้วิชานี้ เพราะว่าคนเลวๆประเภทนี้มีอยู่ คุณไม่ช้าก็แย่ แต่เพราะถ้าไม่ไหว้ครู อาการประเภทนั้นโรคนั้นจะเข้าตัวคุณ ถ้าบังเอิญเขาเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมา ที่เป็นโรคที่ร้ายแรง คุณก็ไม่สามารถรักษาหายได้ จะมีทุกขเวทนาหนัก ความจริงวิชานี้เป็นที่น่าเสียดายท่านบรรดาท่านพุทธบริษัท ก็เป็นอันว่าถือว่าเป็นความดีส่วนหนึ่ง เป็นการเชื่อได้ว่าเทวดามีความรู้จริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระอินทร์ท่านรู้จริงๆ ท่านมีความสามารถจริงๆ ที่ท่านจะให้วิชานี้และทำให้หายไปหลายคนและความสามารถของลุงวิก็เก่งจริงๆ สามารถปรับพื้นที่ให้ราบเรียบ